พยากรณ์อากาศแม่นจริงๆวันนี้มีพายุลมแห้งแรงมากๆที่พาไปวัดพอตอนแรกมานะมีลมแบบโอ้โหสุดยอดมากลมอย่างแรงเดี๋ยวสิพาไปวัดความแรงของลมว่าลมมันแรงแค่ไหนต้องแบบกระทัดรัดเพราะว่ามันแห้งอยู่หรือสิพาไปเบิ่งเชอร์รี่สิพาไปเบิ่งสวนเชอร์รี่ไปเบิ่งสวนเชอร์รี่ไข่มันสิเหลือแค่ต้นมันสิเหลือแค่กิ่งแค่ก้านวะแม่แบบประมาณนี้เลยนะหนูน้อยหมวกดำสิพาไปวัดแรงลมแถวต้นเชอรี่มันสิเหลือลูกเชอรี่ไว้ให้ข่อยไว้ให้กินบ่ไปเบิ่งความแห้งของลมว่ามันแห้งสำหรับพายุลมแบบสุดยอดมากสามารถยกบ้านได้ทั้งหลังได้เลยประมาณนั้นเลยนะไปชมกันค่ะ